ผมก็คิดว่าจริงๆผมมาถึงเป้าหมายที่ผมเคยคิดไว้ตอนเด็กๆแล้วอยากมีออฟฟิศเป็นของตัวเองมีอิสระในการทำงานแต่จากนี้ก็ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ต้องทำให้แบบโหดีหวือหวากว่าเดิมโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมผมยังข้องใจตัวเองว่ามันฟลุกหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ผมก็อยากพัฒนาไอ้ความไม่รู้ของเราเราหวังว่าเราจะเรียนรู้กับมันมากขึ้นในแต่ละเรื่องแล้วเราก็ทำให้คุณภาพดีไซน์ไอ้ดีอยู่แล้วรักษาให้ได้ให้มันดีสมกับที่ทุกคนไว้ใจเราจริงๆครับเหตุผลที่เราเรียนสถาปัตย์ผมเชื่อว่า 90% เลยนะของคนที่เรียนสถาปัตย์ไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าสถาปนิกเนี่ยมันทำอะไรมันต้องออกแบบเขียนแบบยังไงอย่างมากก็รู้แค่ว่าน่าจะวาดรูปแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องคล้ายๆกันก็คือเรียนวิทย์คณิตแต่ไม่เก่งฟิสิกส์เคมีชีวะแต่ว่าศิลปะเนี่ยมันไปได้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเด็กชอบวาดรูปแล้วก็พอเข้ามาเรียนเนี่ยเราก็ค่อยรู้ว่ามันไม่ใช่แบบที่เราคิดพอจบมาเนี่ยครับเป้าแรกเลยคือรุ่นพี่ผมบอกว่าอยากรวยต้องไปสิงคโปร์ปรากฏว่ามีคุณพ่อของน้องคนหนึ่งครับมาบอกว่าให้ทำรีโนเวทรีสอร์ทให้เขาหน่อยเป็นรีสอร์ทเล็กๆอยู่ที่จันทบุรีครับซึ่งมันก็ถามว่ามันจะได้ดีไซน์แบบสุดๆไหมมันไม่มีหรอกมันก็โครงเดิมเปลี่ยนสีใหม่แปะนั่นแปะนี่ทำอินทีเรียใหม่อะไรเงี้ยครับแต่เด็กที่มันไม่เคยทำอะไรเลยมันทำแต่สเก็ตอัพเนี่ยไอเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าไปขุดทองอีกชีวิตเราออกแบบ3 เดือนดูงานอีกปีครึ่งเราเพิ่งมารู้ว่านึกว่าจบจะได้ไปขุดทองปรากฏก็ไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็ต้องไปดูงานไปเลยอย่างเงี้ยผมก็เลยเปลี่ยนเวแล้วเราต้องหางานประจำแล้วแหละไอความฝันที่จะไปสิงคโปร์ก็ไม่มีแล้วครับแล้วก็ไปทำงานกับพี่บีพี่ตี้ดีพาร์ตเมนต์อยู่ประมาณ2 ปีครับหลังจากนั้นผมก็เจอกับรุ่นพี่ที่คณะก็พบว่าเราโอเคไปด้วยกันได้ครับตัดสินใจมาทำด้วยกันในตอนนั้นเราใช้ชื่อว่าออกเทนก่อนครับจนเวลาผ่านไปประมาณ2 ปีครึ่งเขาก็เปลี่ยนใจครับไปทำธุรกิจกับครอบครัวผมก็ย้ายออกมาครับจนไอ้ตึกที่เราสัมภาษณ์กันอยู่วันนี้ครับฮาชิเนี่ยมันก็เสร็จพอดีในช่วงนั้นนะครับผมก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Walkitech แล้วก็ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ครับ3 คำของเราก็คือมีภาษาที่ชัดเจนนะครับมีความเฉพาะแล้วก็มีความเหมาะสมกับบริบทนั้นๆครับไอ้ภาษาที่ชัดเจนก็คือเราสมมติว่าเรามีวิธีการในการแก้ปัญหาในบริบทของงานนั้นๆส่วนที่เรื่องความเฉพาะเราคิดเหมือนกับเราเป็นคนแรกของโลกเสมอมาดูว่าไอ้ความเป็นไปได้ที่มันเหลืออยู่ที่เขาอนุญาตให้เราทำครับมันมีขอบเขตแค่ไหนบ้างสุดท้ายก็คือความเหมาะสมครับอันแรกก็คือสิ่งที่เราอยากนำเสนอใช่ไหมครับอันที่2ก็คือสิ่งที่โลกนี้อนุญาตให้เราทำแล้วเราจะได้สิ่งหนึ่งหลุดออกมาจาก2 อันนี้แต่สิ่งนั้นนะครับมันเหมาะกับลูกค้าหรือเปล่าโปรเจกต์ที่Walkitechรู้สึกท้าทายมากที่สุดผมรู้สึกว่างานหลังๆผมเนี่ยมันท้าทายผมมากเลยฮะมันไม่ได้ท้าทายในว่ามันยากกว่าเดิมหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะไม่ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าแล้วผมก็เจอลูกค้าที่เขาชอบอันนี้แหละผมจะทำยังไงให้มันแตกต่างกันแล้วดีทุกอันเนี่ยยากมากวันหนึ่งเราต้องซ้ำกับตัวเองนั่นแหละเราไม่ต้องไปแข่งคนอื่นเลยผมว่านะวันหนึ่งคุณทำอันนึงดีเดี๋ยวคนจะให้คุณทำเขาจะอยากให้คุณทำเหมือนอันนั้นแต่คุณจะทำมันไม่ได้เพราะถ้าเกิดทำไปแล้วก็จะผิดกับโอนเนอร์คนแรกนี่นะครับหลังจากนี้มันท้าทายมากเลยไม่ใช่ทุกที่ที่ร่ำรวยคอนเทกต์แบบอยุธยาหรือเชียงใหม่บางที่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะหรือได้คอนเทกต์มาแล้วไม่ใช่คอนเทนต์ทุกอันที่เอามาใช้ได้บางที่ก็ไม่สามารถ develop เป็นคอนเทนต์ที่ดีได้หรือในบางที่มีทุกอย่างแต่เมื่อมีทุกอย่างแล้วครับโอกาสซ้ำเนี่ย 90% แต่จริงๆผมเห็นว่าเทรนด์ของเด็กสมัยนี้จากที่ผมสัมภาษณ์นะหลายๆคนมีแพชชั่นมีคุณค่าในชีวิตนำเงินนะครับกันค่อนข้างมากนะครับไม่ใช่มีแต่คนโชคดีแบบผมหลายๆคนก็วนกลับไปสู่วัฏจักรการทำงานประจำซึ่งไม่ผิดก็มีศักดิ์ศรีหมดแหละครับก็เลือกให้มันเหมาะเราไม่ต้องวัดด้วยลู่วิ่งเดียวกันว่าฉันสำเร็จกว่าฉันดังกว่าก็ใจเย็นๆค่อยๆไปผมก็บอกกับตัวเองด้วยนะว่าก็เป็นอย่างนั้นแหละจะรีบไปทันมันก็เหมือนเดิมมันก็ถึงจุดหนึ่งก็เหมือนกันเนี่ย